3 เมนูที่ทำจากคาราเมลไซรัปค่ะวันนี้นะคะเราก็จะทำคาราเมลเฟสมิลค์คาราเมลแมคคิอาโต้แล้วก็คาราเมลแซนด์วิชค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะอันแรกเลยก็คือคาราเมลแมคคิอาโต้นั่นเองค่ะเราจะเตรียมกาแฟนะคะวันนี้เราจะทำกาแฟจากเครื่องแมนนวลเอสเปรสโซ่ก็คือเครื่องแฟร์นั่นเองนะคะก็จะใช้กาแฟ20 กรัมนะคะเทลงไปในก้านชงแบบนี้ค่ะจากนั้นก็กดแทมป์นะคะแล้วก็ใส่ตัวกรองค่ะนี่นะคะตัวกรองแบบนี้ก็ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ใส่กระบอกชงนะคะนี่นะคะก็จะใส่กระบอกชงแบบนี้ค่ะใส่ลงไปเลยจากนั้นเราก็จะประกอบเข้ากับเครื่องแฟร์เอสเปรสโซ่โปร2ของเราค่ะแล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะ80 ml ค่ะนี่ค่ะก็เติมไปให้ได้80 ml นะคะจากนั้นก็ประกอบตัววัดแรงดันนะคะแล้วก็กดกาแฟเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้เป็นเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติก็กดข้ามไปอีกพาร์ทหนึ่งได้เลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็จะกดกาแฟแบบนี้เลยค่ะเมื่อเราได้กาแฟแล้วนะคะเราก็จะเอามาผสมกับคาราเมลค่ะนี่นะคะเราจะใช้คาราเมลปริมาณ30 กรัมนะคะอันนี้สำลีก็จะตักไป2 ช้อนนะคะแล้วก็เทกาแฟลงไปค่ะกาแฟวันนี้เราใช้เป็นเมล็ดคั่วเข้มค่ะแล้วก็คนให้กาแฟและคาราเมลเข้ากันนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเอาแก้วเติมน้ำแข็งนะคะแล้วก็เติมนมค่ะปริมาณ120 ml นะคะนมสดนมอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆอยากจะดื่มนะคะจากนั้นก็จะราดกาแฟและคาราเมลที่เราผสมเมื่อกี้นะคะราดลงไปแบบนี้เลยค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะกาแฟคาราเมลมัคคิอาโต้สวยไหมคะเป็นลวดลายด้วยเดี๋ยวเราไปทำเมนูต่อไปกันค่ะเมนูต่อไปนะคะคาราเมลเฟรชมิลค์เมนูนี้ทำง่ายมากสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะก็จะใช้คาราเมลไซรัปนะคะ30 กรัมค่ะนี่คาราเมลสีสวยไหมคาราเมลนี้เราทำเองนะคะเดี๋ยวสำลีจะแปะคลิปวิธีทำคาราเมลซอสไว้ให้นะเราจะใช้น้ำนะคะน้ำเปล่าร้อนสักนิดหนึ่งนะคะจะเทลงไปบนคาราเมลนิดนึงแบบนี้นะคะแล้วก็คนให้ละลายนะคะเมื่อคาราเมลละลายแล้วนะคะเราก็จะนำแก้วใส่น้ำแข็งนะคะแล้วก็เติมนมค่ะ120 ml นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะราดด้วยคาราเมลที่เราทำละลายเมื่อกี้นะคะนี่ค่ะเขาก็จะแยกชั้นกันสวยงามมากเลยค่ะ
จากนั้นนะคะเราจะเพิ่มลูกเล่นให้เครื่องดื่มด้วยวิปครีมค่ะ เราก็จะบีบวิปครีมแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะก็จะเสร็จแล้วค่ะคาราเมลเฟสมิลค์น่าดื่มไหมคะต่อไปค่ะคาราเมลฮอกไกโดแซนด์วิชนะคะก็จะมีขนมปังฮอกไกโดนะคะแล้วก็คาราเมลซอสค่ะวิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปครีมด้วยค่ะ เราก็จะเอาคาราเมลซอสนะคะมาทากับขนมปังค่ะทาให้ทั่วแผ่นแบบนี้เลยนะคะหอมมากทาไปให้ทั่วแผ่นแบบนี้เลยค่ะเราจะทาทั้ง2แผ่นเลยนะคะอยากจะทานหวานมากก็ใส่เยอะก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่อยากหวานมากก็ทาให้บางๆก็ได้นะคะอันนี้ก็ปรับได้ตามความชอบเลยนะนี่ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็สำลีจะบีบวิปครีมนะคะแล้วก็เอาอีกแผ่นนะคะโปะลงไปค่ะนี่ก็จะได้แล้วค่ะฮอกไกโดแซนด์วิชคาราเมลนะคะน่าทานไหมคะก็ไปลองทำกันดูนะคะ